ฝนตกก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอยู่หม่องก่อสร้างต้นกำขามตรงกันขามร้านแซ่บๆปากรถเพิ่นติดขี้ตมรถติดขี้ตมพี่น้องบ่จ้าบ่มีเนื้อมีแต่หมูกับไก่มีหมูกรอบมีอัน